แล้วจ้าสวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยยังอยู่บ่อเก่าแล้วจ้ายังอยู่เอาตำนี่สิเบิ่งอยู่นี่บ่ทันกดดูดิกดแล้วมาได้จ้ากินตำบักหุ่งรับรองไอ้แซ่บแม่นบ่ แม่นว่าจะบ่มีความมั่นใจบักพริกรับรองแซ่บจ้ามาเดินกินขอทงน้ำกันที่เดิมบ่อเดิมบ่อที่หน่วยใหญ่มากจะมือรถติดบ่อที่3น่ะในมือนั้นนะครับในมือนั้นเมื่อวานไปหาหมอบอกว่าอย่าเฮ็ดงานหนักเด้อสั่นเตอให้ออกกำลังกายเนี่ยบ่เฮ็ดมันดังโพดผู้ใดเนาะก็มันดังโพดผู้สาวเตี๋ยผู้สาวบ่ผู้สาวยังก็ให้หน่อยยังมาเอาป่าไปสิเดี๋ยวว่าท่านใส่อย่าใส่ก่อนเอาผงชูรสบ่ดอกแห้งเลยใช่ดียังบ่ทันหมดดีนี่อุ้ยนั่นล่ะก่อนเดียวพอโอ้ยผงชูรสเฮียถอดกลับคืนเอาเครื่องสั่นแต่ยังก็สิบ่ได้กินคุณน่ะเข้มแท้ๆเลยหลับพี่น้องอยู่ไกลไปเข้มมาด้วยจ้ากินข้าวมีติ่มหน่อยเลี้ยงตุ่มไก่ห้องเขาก็เอ็นวันบวกงั้นได้เรากินข้าวพี่น้องหลับจ้ะกินข้าวทงบรรยากาศซื้อมาใส่นี่ยังไปมิดฮะยังไปมิดแล้วมันกินนั่งได้ไอ้จำมาหุ้งฟิล์มหน่อยแซ่บเอาแสบแห้งแซ่บทั้งแสบทั้งสิหายอันวะกินเรื่องไหนเป็นไรเอ็มมันบกเผ็ด เผ็ดแล้วก็บ่เศร้ากินโอ้ยจับมา
แซ่บๆเข้มๆนัวๆเปรี้ยวๆอ๋อ มันเข้มแล้ววะ ที่เรียกเบอร์ได้ที ที่แหลมันคือบ่เข้ม เป็นก้นเด้อ มันเข้มเลิกเนาะแบ่งให้กันน้ำผุนเด้อจ้าปั่นผัวกับเมียเด้ ตำแล้วเจ้าของบ่กินแหม อ๋อบ่กินจังไดนี่ได้หลักฐานนี่แมวทุกคนว่านี่บ่กินนี่ก็สดบักนี่เนาะนี่ คำใหญ่ๆคำใหญ่ตาสวดๆน้ เอาบ่เอาเพราะว่าสิได้ง่ายบ่ดีนะก็สิว่าเดี๋ยวนี้อยู่บ่หลายส่วน มันมีต้นเปลือก บ่มีคนเฮียน ำบริสีกูเดียว บ่มีเฮียนคนเฮียนก็สิลงให้รถเดี๋ยว ให้อ้วนกันนะ ลูกน้องเฮ็ดงานกันเบิดเรามื้อนี้วันนี้พี่เบลก็ไม่มานะคะพี่เบลไอเบลก็ไปขนเขาจ้ะไปขนเขาซอยแม่กับเมียเอารถไปขนเอารถดำไปขนเขา แลน3แลน4คันล้มกะขาดดีมัวไหมอ่ะล้มเย็นดีแล้วจ้ะเป็นตะมานอนพงหมอบอกหน่อยพักผ่อนแทนอย่าทำงานหนักว่าสันเด้ บ่เห็นหน่อยทำงานหนักแต่ว่าเห็นหน่อยออกกำลังกายแนวว่าสัน แบบใดนะบ่เข้าใจคอนเซ็ปต์หมอเด้อแบบนี้โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี่ก็จะไปดูหน้างานกับพี่นะคะที่แปลงค่ะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่รับชมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ